แม่มูลจะให้ขึ้นด้วยไหมเอาขึ้นด้วยหน่อยขอขึ้นด้วยหน่อยเอ้าเอาขึ้นอ่ะแม่มูลบอกว่าขึ้นมาโอ้โหรถเล็กแค่นั้นแม่มูลคำหมื่นขึ้นไปแม่มูลจะไปอยู่ตรงไหนคำหมื่นบอกมันไม่ใช่รถฉันนะดูจะขึ้นไหมจะยอมขึ้นหรือเปล่าเอา1 2โอ้ไม่ขึ้นนะคะคำหมื่นบอกว่าไม่ใช่รถฉันแม่มูลไม่มั่นใจรถแม่มูลนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะพบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะเมื่อคืนนะคะคำหมื่นก็ได้นอนกับเพื่อนนะคะแม่มูลนะคะแม่ตื่นเช้ามาเราก็ได้เวลาที่ต้องแยกย้ายกันไปทำงานแล้วนะคะเอาไว้พบกันใหม่นะแม่มูลนี่นะคะเจ้าวันบอกว่าเดี๋ยวอีกค่อยเจอกันไหมเมื่อคืนบอกว่าพ่อแม่ว่ามีเพื่อนนอนด้วยแหละเมื่อคืนไม่เหงานะคะแม่มูลก็มาแล้วอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่พร้อมที่จะเดินทางออนทัวร์ในหมู่บ้านต่อแล้วนะคะเราก็จะแยกย้ายกันไปแต่ละหมู่บ้านนะคะนี่ก็คือรถแม่มูลดูนะคะเอาแม่มูลขึ้นรถก็เหมือนส่งขึ้นรถแล้วนะคะนี่นะคะดูบันทายเจมูลกับเจหมื่นนะคะแม่ๆบิ๊กไซส์นะคะแม่ๆไซส์บิ๊กนะคะคำหมื่นบอกว่าใครจะมาสู้ฉันได้สู้ได้ก็คือน้องส้มนะคะแม่ๆใหญ่เหมือนกันนะคะคำหมื่นบอกว่าแค่เราสมส่วนนี่นะคะฝั่งขวาก็เป็นรถคำหมื่นฝั่งซ้ายก็เป็นรถแม่มูลนะคะเอาขึ้นรถแม่มูลขึ้นรถสิเอา1 2 3ขึ้นรถรอส่งแม่มูลขึ้นรถนะคะโอ้เป็นไรเสียงอะไรไหนเอาแม่มูลจะให้ขึ้นด้วยไหมเอาขึ้นด้วยหน่อยขอขึ้นด้วยหน่อยเอ้าเอาขึ้นแม่มูลบอกว่าขึ้นมาโอ้โหรถเล็กแค่นั้นแม่มูลคำหมื่นขึ้นไปแม่มูลจะไปอยู่ตรงไหนคำหมื่นบอกมันไม่ใช่รถฉันนะดูจะขึ้นไหมจะยอมขึ้นหรือเปล่าเอา1 2โอ้ไม่ขึ้นนะคะคำหมื่นบอกว่าไม่ใช่รถฉันแม่มูลไม่มั่นใจรถแม่มูลนะคะไม่มั่นใจนะคะคำหมื่นบอกว่าไม่มั่นใจเลยนี่นะคะเราก็จะแยกย้ายกันไปแม่มูลก็เป็นช้างบ้านทราชอีกเชือกหนึ่งนะคะแม่นะคะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับส่วนเจ้อ้วนของเราก็ไม่มั่นใจรถแม่มูลนะคะเกิดขึ้นไปแล้วไม่รู้ว่าคำหมื่นของเราจะอยู่ตรงไหนนะคะแต่แม่มูลเองก็ไม่ได้ห่วงห้ามอะไรนะคะที่จะไม่ให้คำหมื่นขึ้นรถนะคะเอาเจ้อ้วนขึ้นรถแม่มูลขึ้นแล้วนะแม่มูลบอกว่าจะไปไหนเจ้หมื่นนะจ๊ะโอ้เสียงสวรรค์ปล่อยบีกล่มบีกคำหมื่นบอกว่านี่รถฉันแม่มูลก็บอกว่าเจ้หมื่นจะไปไหนเอาไว้เจอกันใหม่ดูใช้งวงสัมผัสกลิ่นนะคะแม่มูลบอกว่าไปด้วยนะคะดูงวงนี่นะคะควันประสิทธิ์ว่าเดี๋ยวฝากแม่มูลด้วยนะครับผมควันของเล็กด้วยนะครับฝากแม่มูลนำโชคด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีทุกท่านเลยครับผมครับฝากแม่มูลด้วยครับเด้อก็เป็นควันของแม่มูลนะคะก็ฝากพ่อแม่FCทุกท่านนะคะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะคะเป็นช้างหมู่บ้านทราชเช่นเดียวกันกับเจ้หมื่นนะคะแม่ๆนี่นะคะเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาเจอกันนะคะแม่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะคะเจ้อ้วนของเราก็ได้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเดินทางแล้วนะคะเราก็จะออนทัวร์ไปไม่ไกลจากกันแม่คงได้เจอกันอีกนะคะอ
แม่มูลบายบายแม่มูลดูนะทำหน้าตาน่าสงสารมากเลยนะคะดูชูงวงด้วยนะคะเดี๋ยวคงได้เจอกันอีกนะแม่มูลไม่ต้องเหงานะคะแม่มูลของเรารู้สึกว่าจะเจอเพื่อนบ่อยเหลือเกินนะคะแม่ไม่ว่าจะเป็นเจ๊ขันไม่ว่าจะเป็นเจ้อ้วนนะคะเพลงนี้ก็นางงามมิตรภาพครับนางงามมิตรภาพเดินสายทักทายเพื่อนๆนะคะดูเหมือนจะรู้นะคะบอกเอาไปไหนดูงวงนะคะใช้งวงออกมาสัมผัสกลิ่นขมิ้นนะคะแม่นี่นะคะนะคะดูงวงยกชูเจมเหมือนของเราอยู่ตรงนี้นะคะแม่รถแม่มูลของเราก็อยู่ข้างๆแต่ก็ใช้งวงสัมผัสหันหน้ามาที่ขมิ้นนะคะแต่ขมิ้นเองอ้าวขึ้นรถไปไม่เห็นบอกเพื่อนเลยไม่ทักทายเลยบันท้ายเต็มรถนะคะรถคันนี้นะคะถึงเจอ้วนจะหุ่นใหญ่นะคะแม่แต่ก็ไม่ห่วงเพื่อนๆนะคะใครจะขึ้นรถกับขมิ้นก็สามารถขึ้นได้เฉพาะเจ๊สีนวลนะคะแม่เวลาขึ้นรถด้วยกันนี้จะแน่นขนาดไหนขมิ้นเองก็ไม่หวงให้ขึ้นด้วยนะคะรักเพื่อนมากนะคะแม่สำหรับขมิ้นเองขมิ้นเป็นช้างที่ไม่ทำร้ายใครง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าเชือกไหนไม่ทำร้ายขมิ้นก่อนนะคะนี่นะคะเราก็จะทักทายควันของเราก็จะบอกทักทายกันนะคะแม่เราก็จะเตรียมปัจจัยไปให้ค่าน้ำค่าไฟกับพระอาจารย์นะคะพี่ควันบุญชูนะคะจะไปมอบเป็นค่าน้ำค่าไฟที่เราใช้ตอบแทนท่านนะคะที่ท่านได้ให้ที่พักของเราเป็นอย่างดีเมื่อคืนก็ฝนตกฟ้าร้องนะคะยังดีที่เรามีหลังคาที่หลบแดดหลบฝนนะคะนี่นะคะแม่มูนดูน่าสงสารมากเลยนะคะแม่หันหน้ามองมาหาขมิ้นแต่ขมิ้นเองทำไมไม่บอกแม่มูนน้อยดูหันหน้าจ้องมาที่แต่ขมิ้นเลยนะคะดูนะคะอีกไม่นานคงได้เจอกันใหม่นะคะแม่เตรียมตัวเดินทางครับผมสตาร์ทรถแล้วนะครับผมนายพี่ความชูพร้อมยังพร้อมโอเคแม่มูลเราก็จะแยกย้ายกันช่วงเช้านี้เลยนะครับผมแม่มูลก็คงจะไปคนละอำเภอนะครับผมขมิ้นก็คงจะอยู่แถวนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายแม่มูลดูแม่มูลรถคันเล็กหรือว่าช้างโตนะครับผมบ๊ายบายโชคดีครับครับผมวันนี้เดือนมีนาเจอกันอีกครับผมวัดนี้นะครับวัดนี้ที่เราพักนะครับผมเดือนมีนาพระอาจารย์ท่านจ้างเอาไว้แล้ว5เชือกนะครับผมแต่ผมยังไม่ทราบว่าจะให้ใครนะครับเพราะว่าต้องรอดูก่อนว่ามีใครมาอยู่ใกล้ๆครับเพราะว่าค่าตัวไม่แพงนะครับผมไปแล้วแม่มูลโชคดีไปขมิ้นเราก็จะไปแล้วครับผมไงพี่ขมิ้นชูไปเราสู้ครับผมสวัสดีครับผม